เธอคือหนึ่งในบุคคลที่ถูกเรียกว่าตำนานชิโนดะมาริโกะความน่าเกรงขามและออร่าของเธอเป็นสิ่งที่อธิบายเป็นคำพูดได้ยากตัวแทนของรุ่นพี่ที่รุ่นน้องเคารพเหนือสิ่งอื่นใดคือความพยายามและความเป็นมืออาชีพของเธอและในคลิปนี้เราจะมาเปิดแฟ้มประวัติของผู้ที่ถูกเรียกว่ามาริโกะซามะชิโนดะมาริโกะชิโนดะมาริโกะเด็กสาวจากฟุกุโอกะได้เดินทางมาที่โตเกียวในปี 2005 เพื่อเข้าร่วมการออดิชั่นวงไอดอลหน้าใหม่ในอากิฮาบาระ AKB48 ในวันคัดเลือกรอบสุดท้ายของวันแรกมาริโกะได้เข้าร่วมการออดิชั่นและได้ร้องเพลงของนากาจิมะมิยุกิในเพลงที่มีชื่อว่าอากุโจะโดยเหตุผลที่ว่าในเนื้อร้องเริ่มต้นของเพลงนี้มีชื่อของเธออยู่ในคำร้องซึ่งมาริโกะนั้นก็คิดว่าเธอน่าจะได้รับการยอมรับณตอนนั้นเธออายุ 19 ปีเธอคิดว่าเธอจะผ่านแน่นอนเพราะเธอมีดีมากกว่าที่เห็นมาริโกะสังเกตเห็นคนที่อยู่ถัดมาจากเธออย่างซาโตะยูคาริเธอคิดว่าคนนี้ไม่ธรรมดาไปหน่อยเหรอถัดจากนั้นก็คือทาคาชิมินามิที่เธอนั้นดูเหมือนผู้ใหญ่มากมาริโกะคิดว่าจะมีคนประเภทนี้สักกี่คนดังนั้นเธอจึงคิดว่าเธอต้องผ่านแน่นอนแต่เมื่อถึงตอนประกาศชื่อผู้ผ่านเข้ารอบปรากฏว่าไม่มีชื่อของเธอมาริโกะได้แต่คิดในใจว่าทำไมเธอถึงไม่ผ่านอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเธอถูกเชิญชวนให้ไปทำงานเป็นพนักงานคาเฟ่ที่คาเฟ่ของ AKB48 ติดกับเธียเตอร์ของ AKB นั่นเองมาริโกะรู้สึกเสียใจเพราะความล้มเหลวที่เธอเจอการทำงานที่คาเฟ่ก็ใช่ว่าจะดีสักเท่าไหร่ในตอนนั้น AKB ยังไม่มีผู้ชมที่เข้าไปดูเธียเตอร์ทำให้เธอต้องไปยืนแจกตั๋วให้กับคนข้างนอกร่วมกับโตกาซากิโทโมโดบุแต่ก็อย่างที่ทราบกันว่าณตอนนั้น AKB แทบจะไม่มีใครสนใจเลยต่อมาเมื่อ AKB เริ่มมีกระแสมากขึ้นในปี 2006 มาริโกะเริ่มกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในหมู่แฟนคลับมีความเห็นมากมายจากแฟนคลับว่าพนักงานคาเฟ่น่ารักและยังมีชื่อมาริโกะอยู่ในกล่องโหวตเมมเบอร์ที่แฟนๆชื่นชอบอีกด้วยซึ่งอากิโมโตะยาสึชิผู้ก่อตั้ง AKB48 ให้ความสนใจเมื่อรู้ว่าชื่อที่แฟนคลับเขียนคือพนักงานในคาเฟ่ของเขาอากิโมโตะยาสึชิเข้าไปพบกับมาริโกะเพื่อยื่นข้อเสนอถ้าหากเธอจำเพลงและท่าเต้นของ AKB ได้ทั้ง 12 เพลงใน 4 วันเธอก็ขึ้นไปอยู่บนเวทีได้เลยณตอนนั้นไม่มีอะไรไปมากกว่าการตอบตกลงถ้าเธอทำได้เธอจะได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นวันแรกที่เธอได้ยินคำพูดของอากิพีทำให้เธอมีความสุขมากแต่หลังจากนั้นคือความยากที่ต้องเผชิญทั้งการดูวิดีโอท่าเต้นและครูสอนเต้นที่ยังมีเวลาให้เธอเพียงแค่ 2 วันแต่แล้วเธอก็ทำได้ทำให้ชิโนดะมาริโกะกลายมาเป็นสมาชิกรุ่นที่ 1.5 คนเดียวและหนึ่งเดียวของ AKB48 เมมเบอร์คนอื่นใช้เวลาในการเริ่มต้นกิจกรรมในเธียเตอร์ประมาณ 1 เดือนแต่มาริโกะใช้เวลาเพียง 4 วันในการขึ้นสเตจแม้จะเข้ามาอยู่ AKB ได้แล้วแต่เธอก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายด้วยหุ่นรูปร่างที่สูงกว่าเพื่อนและเป็นเมมเบอร์ที่มาใหม่ที่ต้องก้าวตามเพื่อนๆในวงอีกหลายก้าวทำให้เธอนั้นถูกไปอยู่ในตำแหน่งหลังสุดในชนิดที่ว่ากล้องไม่เลือกที่จะหันไปจับโฟกัสเธอเลยบวกกับวิธีการเข้ามาในวงที่ไม่พร้อมกับเพื่อนและไม่เหมือนใครทำให้คนในวงสงสัยว่านางนี่เข้ามาได้ยังไงนะเด็กเส้นหรือเปล่าทำให้ช่วงแรกๆนั้นมาริโกะต้องพบกับความกดดันอย่างมากมายอย่างไรก็ตามต่อมาเธอก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน PV ของเพลงสเกิร์ตฮิลาริโดยที่มาริโกะเต้นเป็นแดนเซอร์อยู่ข้างหลังจน AKB48 ออกเมเจอร์ซิงเกิลแรกอย่างเพลงไอตากาตะเธอก็ได้ติดเซมบัสึเป็นครั้งแรกโดยต่อมาในปี 2007 มาริโกะก็ได้เข้าร่วมกับเอเจนซี่ Someday บริษัทลูกของ Burning Production มาริโกะนั้นมีความรักในการเป็น AKB มากซึ่งในเดือนตุลาคมนั้นเธอไม่สามารถขึ้นแสดงได้เพราะมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าแต่ด้วยจิตใจที่รักในการบริการมาริโกะตัดสินใจกลับไปเป็นพนักงานคาเฟ่1 วันเพื่อที่จะได้พบแฟนๆในระหว่างที่เขา
รอชมการแสดงเธียเตอร์ต่อมาในปี 2008 ในเดือนกรกฎาคมมาริโกะได้ปล่อยโฟโต้บุ๊กเล่มแรกของเธอในชื่อ Pendulum ผลตอบรับที่ดีทำให้ไม่กี่วันต่อมาเธอได้รับการติดต่อให้เป็น Exclusive Model ให้กับนิตยสารสำหรับผู้หญิงมอและในปลายปี AKB48 ได้ออกซิงเกิลที่ 10 Okoe Diamond โดยมีมัตสึจูรินะเมมเบอร์หน้าใหม่จาก SKE48 วงน้องสาวของ AKB48 มาเป็นเซนเตอร์เด็กสาวอายุ 11 ปีที่เดินทางมาจากนาโกยะมายังโตเกียวนั้นแสนโดดเดี่ยวมาริโกะเหมือนเห็นตัวเองในจูรินะเธอเข้าใจดีกับความรู้สึกที่ตัวเองไม่มีที่ในห้องแต่งตัวความรู้สึกที่ถูกคนอื่นมองว่าเด็กคนนี้เข้ามาได้ยังไงทำไมเด็กคนนี้ได้มาอยู่ตรงนี้แต่สำหรับมาริโกะนั้นเธอดีใจที่จูรินะได้มาที่นี่เธอเข้าไปพูดกับจูรินะมาริโกะให้ความเห็นว่ามันเหมือนกับเธอได้คุยกับตัวเองในวันที่เพิ่งเข้า AKB48 มาต่อมาในปี 2009 มาริโกะได้เป็นเมมเบอร์ของ AKB48 คนเดียวที่ได้ปรากฏตัวในโฆษณาของ Sonet ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของญี่ปุ่นและในเดือนพฤษภาคมมาริโกะก็ได้ปล่อยโฟโต้บุ๊กเล่มที่ 2 ของเธอในชื่อ Super Mariko โดยมาริโกะนั้นเธอยังถือเป็นเมมเบอร์ตัวหลักในรายการ AK Bingo ซึ่งก็จะมีแบบสอบถามให้เมมเบอร์เขียนทักษะพิเศษของตัวเองโดยที่มาริโกะนั้นก็ได้เขียนว่าทักษะพิเศษของเธอคือ Air Ocarina หรือการเป่าขลุ่ยร่องหนซึ่งเธอก็มีโอกาสที่แสดงความสามารถนี้ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งแม้ว่ามาริโกะจะเข้ามาทีหลังแต่ความนิยมของเธอนั้นก็ร้อนแรงแซงคนอื่นตั้งแต่ AKB48 มีเมเจอร์ซิงเกิลมาเธอไม่ติดเซมัตสึแค่ในเพลงยูฮิโอะมิเตอิรุกะเท่านั้นทำให้การเลือกตั้งครั้งแรกของ AKB48 นั้นมาริโกะได้ไปในอันดับที่ 3ซึ่งเธอก็ได้กล่าวว่าเธอแซงว่าไม่สนใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งแต่จริงๆแล้วเธอนั้นมีความกังวลเล็กน้อยตอนนี้เธอก็อายุ 23 ปีแล้วบางทีเธอก็คิดว่าเธอควรจะจบการศึกษาหรือไม่เธอหวังว่าเธอจะมีส่วนร่วมใน AKB มากขึ้นขอบคุณทุกคนหลังจากจบการเลือกตั้งมาริโกะก็ให้สัมภาษณ์ว่าที่เห็นตอนท้ายเธอนั้นไม่ได้ร้องไห้มันง่ายที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดแต่ที่จริงแล้วมันคือเหงื่อของเธอต่างหากต่อมาในเดือนตุลาคม AKB48 ได้มีการย้ายเมมเบอร์ไปอยู่กับ SDN48 โดยที่ในนั้นก็มีโอโฮริเมกุมิโนโรคาโยะที่อายุ 26 ปีอุราโนะคาซึมิที่อายุ 23 ปีทำให้ณเวลานั้นชิโนดะมาริโกะคือเมมเบอร์ที่อายุมากที่สุดใน AKB48 เมมเบอร์ AKB48 หลายคนก็มีงานแสดงซึ่งก่อนหน้านี้นั้นมาริโกะเคยปรากฏตัวในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Love Game แต่ก็เป็นเพียงแค่นักแสดงรับเชิญในตอนที่ 11 เท่านั้นโดยที่เดือนตุลาคมนี้เองมาริโกะก็ได้แสดงซีรีส์แบบเต็มๆครั้งแรกในเรื่องกิเนะซังฟูจินกาโนะโอนัตตาจิซึ่งเป็นซีรีส์เกี่ยวกับวงการแพทย์ในแผนกสูตินารีเวชวิทยาของโรงพยาบาลโดยที่เรื่องนี้มาริโกะรับบทเป็นโทดะพยาบาลประจำแผนกสูตินารีเวชต่อมาในปี 2010 เป็นปกติไปแล้วที่มาริโกะจะปรากฏตัวที่รายการอุมะโปรรายการวาไรตี้เกี่ยวกับการแข่งม้าที่ออกอากาศทางฟูจิทีวีและในเดือนนี้เองมาริโกะยังเล่นซีรีส์ของ AKB48 ในเรื่องมาจิสุกะกาคุเอ็นโดยรับบทเป็นซาโดะรองประธานของแก๊งรับป้าป้าแก๊งยังกี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนมาจิโจซึ่งบทซาโดะของมาริโกะนั้นถือเป็นลาสบอสในเรื่องมาจิสุกะกาคุเอ็นภาคแรกเลยก็ว่าได้ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์บุญชุนรายสัปดาห์ได้พิมพ์บทความเกี่ยวกับมาริโกะและคุโบตะยาสึชิหนึ่งในประธานของ AKS ว่าทั้งสองคนนั้นได้มีความสัมพันธ์กันแบบลับๆโดยยังบอกอีกว่าทั้งสองคนใช้บัตรเครดิตร่วมกันด้วยซึ่งก็รอไม่ช้าในเดือนมิถุนายนเรื่องนี้ถึงศาลเมื่อ AKS ได้ยื่นฟ้องบุญชุนรายสัปดาห์ที่สร้างความเสียหายให้กับบริษัทและตัวเมมเบอร์โดยที่คดีนี้ก็ได้จบลงในปี 2013 โดยที่บุญชุนได้จ่ายค่าชดเชยให้กับ AKS จำนวน 6.5 ล้านเยนซึ่งในปี 2010 นั้นการเลือกตั้งครั้งที่ 2 ของ AKB48
มาริโกะยังคงรักษาอันดับเอาไว้โดยที่เธอนั้นได้ไปในอันดับที่ 3ในครั้งนี้เธอคงโกหกไม่ได้แล้วว่าเธอนั้นไม่ได้ร้องไห้น้ำตาแห่งความปลื้มปิติล้นออกมาเธอรู้สึกมีความสุขความรู้สึกนี้มันสุดยอดมาก AKB ได้เติบโตเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับในสังคมเธอรู้สึกยินดีมากจริงๆที่เป็นเช่นนี้การกล่าวสปีดของมาริโกะทำให้โทคุมิสึคาซึโอะพิธีกรของงานยิ้มออกมาราวกับว่าความเหนื่อยล้าในการทำงานได้หายไปต่อมาในเดือนกรกฎาคมมาริโกะก็ได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มที่ 3 ของเธอโดยที่มีชื่อว่ามาริโกะและในปี 2010 นี้เอง AKB48 ได้มีการจัดจังเก้นไทไคหรือการแข่งขันเป่ายิงฉุบที่จะทำให้เมมเบอร์คนไหนก็ได้มีโอกาสติดเซมบัสึหรือเป็นเซนเตอร์เพียงแต่เธอคนนั้นมีดวงที่ดีซึ่งมาริโกะนั้นสามารถเอาชนะนาคามุระมาริโกะได้ในรอบแรกซึ่งถ้าเธอชนะในรอบที่ 2 ได้นั้นเธอก็จะได้อยู่ในเซมบัสึแต่แล้วมาริโกะก็ต้องแพ้ให้กับซาโตะซูมิเระแม้มาริโกะจะตกรอบไปแต่เธอก็รู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นน้ำตาแห่งความสุขของซาโตะซูมิเระหลังจากนั้นมาริโกะก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอยังไม่คิดจะจบการศึกษาภายใน 3 ปีนี้แน่นอนเธอต้องการเติบโตที่นี่และสะสมประสบการณ์และถ้าถามว่าปีหน้าเธอต้องการอันดับที่เท่าไหร่เธอก็ตอบว่าที่ 3เพราะเธอมีความสุขที่จะได้อยู่ในอันดับที่สูงแต่เธอก็ไม่อยากได้ที่ 1เพราะการที่เป็นที่ 1นั้นไม่มีอันดับที่สูงกว่าเธอต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าเสมอต่อมาในปี 2011 เดือนมกราคมมาริโกะได้รับบทในเรื่องไทเซสึนะโคโตวะซูเบเตะคิมิกะโอชิเอเตะคุเรตะโดยที่มาริโกะรับบทเป็นโทดะซายากะรูมเมทที่เป็นเพื่อนของอุเมมุระนัสึมิตัวเอกของเรื่องที่คอยช่วยเหลือและวางแผนแต่งงานให้กับเพื่อนของเธอซึ่งในกลางเดือนมกราคมนั้นมาริโกะก็ได้ปรากฏตัวบนภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในเรื่องอินุโตะอานาตาโนะโมโนกาตาริอินุโนะเอกะในบทของซูโดะเจ้าของสุนัขที่ชื่อบิลลี่สุนัขแสนฉลาดที่สามารถจดจำคำสาปและสิ่งของได้ซึ่งหลังจากที่เธอได้ปล่อยโฟโต้บุ๊กเล่มที่ 3 ของเธอในชื่อมาริโกะเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วในตอนนี้โฟโต้บุ๊กเล่มนั้นทำยอดขายทะลุ 100,000 เล่มเป็นที่เรียบร้อยต่อมาที่เดือนกุมภาพันธ์มาริโกะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมโฮยูโดยที่เดือนเดียวกันนั้นเธอยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ ABC Mart แบรนด์ร้านขายรองเท้าชื่อดังของญี่ปุ่นและในเดือนเมษายนนั้นมาริโกะก็ได้มีรายการเป็นของตัวเองในรายการที่มีชื่อว่ามาริโกะซามาโนะโอริโกะซามะรายการ 5 นาทีที่ให้มาริโกะอ่านจดหมายหรือบทความที่มีเนื้อหายาวๆและหาใจความสำคัญของเนื้อหานั้นๆมาริโกะบอกถึงความรู้สึกของปีที่แล้วที่เธอร้องไห้จากการได้อันดับที่ 3ในการเลือกตั้งแน่นอนว่าเธอมีความสุขแต่ที่มากกว่านั้นคือเธอรู้สึกได้ปลดปล่อยออกจากแรงกดดันมากกว่าซึ่งในการเลือกตั้งปีนี้เองการเลือกตั้งครั้งที่ 3 ของ AKB48 มาริโกะได้ไปในอันดับที่ 4โดยเธอก็ได้กล่าวว่าเธอได้แต่กังวลจริงๆว่าเธอนั้นจะทำได้ไหมมันอ้างว้างแต่เธอก็มีความสุขที่ทุกคนสนับสนุนเธอในวันที่วุ่นวายความกังวลได้คืบคลานเข้ามาแต่ทุกคนก็ช่วยเข้ามาทำให้เธอมีความสุขขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนเธอซึ่งหลังจากวันเลือกตั้งนั้นมาริโกะก็ให้สัมภาษณ์ว่าเธอมีความสุขจริงๆที่เห็นยูกิรินได้อันดับที่ 3เธอคิดว่า AKB สามารถก้าวต่อไปได้อีกเพราะความนิยมของรุ่นน้องทั้งหลายส่วนตัวเธอนั้นคิดว่าตัวเองจะได้อันดับที่เท่าไหร่ก็ได้แต่สำหรับปีนี้ที่ได้อันดับที่ 4นั้นมันสูงเกินความคาดหมายจริงๆต่อมาในเดือนกรกฎาคมนั้นมาริโกะได้รับบทในละครสั้นเรื่องคุรุมิโยฮินเต็นโดยรับบทเป็นอิโตมิคุรุมิเจ้าของร้านตัดเสื้อที่มีทักษะพิเศษในการรู้สัดส่วนและน้ำหนักของลูกค้าโดยไม่ต้องวัดและในเดือนสิงหาคมนั้นมาริโกะได้รับงานพากย์เสียงเป็นครั้งแรกในเรื่องคิมิอุซากิโรเปะโดยที่เธอได้พากย์เสียงเป็นชิปมังที่เป็นพี่สาวของตัวเอกในเรื่องต่อมาที่เดือนกันยายนในจังเก้นไทไคหรือการแข่งขันเป่ายิงฉุบครั้งที่ 2ซึ่งในครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่แล้วมากเพราะมีทั้งเมมเบอร์ AKB SKE และ NMB มาริโกะต้องชนะเมมเบอร์ถึง6 คน 6 รอบด้วยกันถึงจะได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลนี้ซึ่งมาริโกะก็ผ่านได้ทั้งจิกาโนะรีนะ
ซูซูกิมาริยะยามากุจิยูกิโอยะชิซุกะและมิเนกิชิมินามิซึ่งในรอบสุดท้ายเธอก็ได้พบกับฟูจิเอะเรนะซึ่งสุดท้ายแล้วมาริโกะก็ชนะทำให้เธอได้เป็นแชมป์จังเก้นไทไคครั้งที่2นำมาซึ่งเพลงที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของเธอในเพลงอุเอะการะมาริโกะซึ่งเดิมทีแล้วนั้นเพลงที่เป็นเพลงสำหรับจังเก้นไทไคครั้งนี้นั่นก็คือเพลงฮาชิเระเพนกวินแต่เมื่อมาริโกะชนะด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะกับเพลงฮาชิเระเพนกวินทำให้อากิโมโตะยาสุชิแต่งเพลงใหม่ให้เธอและทำให้เพลงฮาชิเระเพนกวินตกไปอยู่กับทีม4ที่มีอยู่ในซีดีฉบับเทเตอร์อีดิชั่นเท่านั้นต่อมาในเดือนตุลาคมมาริโกะได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเตอะโมแบรนด์คอนแทคเลนส์ของญี่ปุ่นซึ่งเหตุผลที่พวกเขาเลือกมาริโกะมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็เป็นเพราะว่าเธอชนะจังเก้นไทไคนั่นเองซึ่งในตอนปลายเดือนมาริโกะก็ได้ปล่อยโฟโต้บุ๊กเล่มที่4ของเธอโดยที่มีชื่อว่ามาริโกะแมกกาซีนและในช่วงต้นเดือนธันวาคมได้มีการประกาศอันดับผู้ที่ปรากฏตัวบนโฆษณามากที่สุดซึ่งในฝ่ายหญิงนั้นมาริโกะทำไว้17บริษัททำให้เธอได้อันดับที่2ร่วมกับมาเอดะอาซึโกะซึ่งในอันดับที่1นั้นก็คือโอชิมะยูโกะที่ทำไว้ถึง19บริษัทต่อมาในปี 2012 มาริโกะได้รับงานพากย์เป็นตัวละครเอกในภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง In Time โดยที่เธอได้พากย์เสียงเป็นซีเวียไวท์ที่แสดงโดยอาแมนดาไซเฟกซึ่งต่อมาในเดือนมีนาคมมาริโกะได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องอุรันไฮสคูลโฮสคับภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากอนิเมะโดยที่มาริโกะรับบทเป็นมิเชลเอริกะมูนารุน้องสาวของประธานบริษัทสิงคโปร์ที่นำแสดงโดยนิชคุณหรเวชกุลต่อมา AKB48 ได้จัดคอนเสิร์ตที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาซึ่งแม่ของมาริโกะก็เดินทางมาจากฟุกุโอกะเพื่อมาดูคอนเสิร์ตนี้ด้วยมาริโกะก็ได้บอกกล่าวถึงความรู้สึกของเธอว่าเธอเคยอยู่บ้านเป็นเวลานานซึ่งเธอกำลังคิดว่าเธอจะเรียนต่อสายอาชีพการที่เธอตัดสินใจมาออดิชั่น AKB มันคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอซึ่งหลังจากจบคอนเสิร์ตนั้นมาริโกะก็ส่งอีเมลหาอากิโมโตะยาสุชิอีกหนึ่งผู้ที่มีบุญคุณกับเธอว่าถ้าเธอไม่อยู่ AKB เธอก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้เธอจะทำอะไรอยู่ขอบคุณที่สร้าง AKB ขึ้นมาและในเดือนมิถุนายนการเลือกตั้งครั้งที่4ของ AKB48 มาริโกะนั้นได้ไปในอันดับที่5โดยเธอก็ได้กล่าวว่าเธอนั้นรู้สึกประหลาดใจและผิดหวังเล็กน้อยโดยคำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบสงบลงหลังสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่แข็งแกร่งทุกวันนี้เธอคาดหวังว่ารุ่นน้องจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้แต่ความจริงนั้นการเปลี่ยนแปลงของเรื่องยุคสมัยเป็นเรื่องที่ยากจะทำได้ชิโนดะมาริโกะผู้ที่อาวุโสที่สุดใน48 Group ณเวลานั้นได้กล่าวคำพูดอีกหนึ่งวาทะอมตะของ48 Group私は席を譲らないと上に上がれないメンバーは AKB では勝てないと思います潰すつもりで来てください私はいつでも待ってます出てきたならば私は笑顔で卒業したいと思ってますคำพูดของมาริโกะที่แสดงถึงสถานการณ์เลือกตั้งที่แม้อันดับในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เมมเบอร์ระดับสูงยังคงเป็นเหมือนกำแพงที่แข็งแกร่งที่รุ่นน้องยากที่จะทำลายได้ NMB48 ยังไม่มีเมมเบอร์ที่สามารถขึ้นมาติดเซมบัสึได้ SKE48 พวกเธอก็ยังไม่สามารถทำลายกำแพงคามิเซเว่นได้48 Group คงก้าวต่อไปไม่ได้ถ้าหากรุ่นน้องไม่สามารถก้าวข้ามรุ่นพี่ได้โดยที่ในเดือนสิงหาคมนั้น AKB48 ได้ออกอัลบั้มที่ 4 ของพวกเธอในชื่อ Senhapeku Sanju Metoru โดยที่ในอัลบั้มนี้มีเพลงที่มีชื่อว่า Plastic no Kuchibiru โดยที่เพลงนี้เป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกของมาริโกะใน AKB48ซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้เช่นกันที่ AKB48 มีการชัฟเฟิลเกิดขึ้นหลังจากมีการยุบทีม4ให้เหลือแค่ทีม AK และ B และก็ได้มีการแต่งตั้งให้ทาคาชิมินามิเป็นโซคันโตคุทำให้ตำแหน่งกัปตันทีม A นั้น
เป็นของชิโนดะมาริโกะที่เหมาะสมที่สุดณเวลานั้นซึ่งในตอนสิ้นเดือนสิงหาคมนั้นเมืองฟุกุโอกะได้จัดตั้งคาวาอิคุเขตปกครองเสมือนของเมืองฟุกุโอกะที่จัดตั้งเพื่อถ่ายทอดเสน่ห์ของเมืองฟุกุโอกะในแนวคิดของความคาวาอิทั้งแฟชั่นอาหารและความงามวัฒนธรรมอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อมโดยจุดเริ่มต้นเกิดจากการที่ชิโนดะมาริโกะเข้าพบนายกเทศมนตรีของเมืองฟุกุโอกะเพื่อที่จะเสนอแนวทางที่จะสามารถดึงดูดคนให้มาเมืองฟุกุโอกะมากขึ้นโดยจัดตั้งบนเขตพื้นที่ที่ 8 ของเมืองฟุกุโอกะซึ่งเขตปกครองคาวาอิคุนี้ก็มีนายกเทศมนตรีคนแรกคือชิโนดะมาริโกะที่ต่อมานั้นในปี 2013 เธอได้มอบตำแหน่งนี้ให้กับมิเคล่าแอนเบดเวตยูทูบเบอร์ชาวแคนาดาผู้หลงรักเมืองฟุกุโอกะซึ่งสุดท้ายแล้วก็มีคนลงทะเบียนที่อยู่อาศัยในคาวาอิคุถึง 41,513 คนโดยที่คาวาอิคุนั้นก็ได้สิ้นสุดลงในเดือนมีนาคมของปี 2015 เพราะเมืองฟุกุโอกะได้มีการส่งเสริมด้วยมุมมองใหม่ๆอย่างไรก็ตามนายกเทศมนตรีของฟุกุโอกะก็ได้กล่าวว่าพวกเขาจะสืบสานวิญญาณของคาวาอิคุที่ทำไว้อย่างแน่นอนกลับมาที่เดือนตุลาคมปี 2012 ได้มีการประกาศชัดว่ามาริโกะนั้นจะเปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้าโดยที่มีชื่อว่าริโคริโดยมาริโกะก็ได้กล่าวว่ามันเป็นความฝันของเธออีกอย่างหนึ่งที่เธอจะสร้างแบรนด์ขึ้นโดยแนวคิดที่ว่าเสื้อผ้าชิ้นเดียวที่สาวๆใช้ได้อย่างน่าอัศจรรย์โดยที่ในเดือนตุลาคมนี้ก็ได้มีการประกาศรางวัลราชินีเล็บสวยครั้งที่ 17ซึ่งมาริโกะก็ได้รางวัลนี้ไปในฐานะศิลปินเล็บสวยแห่งปี 2012 ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนสเตจใหม่ของทีม A ในฐานะกัปตันทีมของมาริโกะทีม A First Waiting Stage ได้เริ่มขึ้นซึ่งในสเตจนี้มีเพลงอย่างอุเอการะมาริโกะอยู่ด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่มาริโกะไม่ได้ขึ้นแสดงนั้นก็จะถูกแทนที่ด้วยเพลงโอโกเอะไดมอนด์เป็นการบ่งบอกได้ดีว่าเพลงอุเอการะมาริโกะคือเพลงของคนที่ชื่อว่ามาริโกะจริงๆและในปลายเดือนพฤศจิกายนมาริโกะก็ได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มที่ 5 ของเธอในชื่อ Yes and No ซึ่งในช่วงท้ายปีนั้นก็ได้มีการประกาศอันดับผู้ที่ปรากฏตัวในโฆษณามากที่สุดปรากฏว่าในปีนี้นั้นมาริโกะได้ไปในอันดับที่ 1 ในฝ่ายหญิงรวมกับอิตาโนะโทโมมิที่ทำไว้ถึง 20 บริษัทต่อมาในปี 2014 ที่เดือนกุมภาพันธ์มาริโกะได้เปิดตัวร้านของเธอที่ Lumine S ชินจูกุในโตเกียวซึ่งเป็นร้านแรกของแบรนด์ริโคริโดยมาริโกะก็ได้กล่าวว่าคำว่าริโคนั้นหมายถึงน่ารักในภาษาสเปนและดัดแปลงให้มาเป็นคำว่าริโคริเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำแบรนด์ริโครินี้มันเป็นความฝันของเธอก่อนที่เธอจะมาเป็น AKB ตอนนี้เธอได้เป็นทั้งดีไซเนอร์และโปรดิวเซอร์แล้วซึ่งต่อมาในเดือนมิถุนายนการเลือกตั้งครั้งที่ 5 ของ AKB48 ก็มาถึงโดยที่ปีนี้มาริโกะก็ได้ไปในอันดับที่ 5ก่อนอื่นเธอก็กล่าวขอบคุณทุกคนทุกคะแนนโหวตและกล่าวถึงสิ่งที่เธอกล่าวในปีที่แล้วว่าการที่ปีที่แล้วเธอพูดว่าเธออยากจะให้รุ่นน้องมาด้วยความรู้สึกอยากลากรุ่นพี่ลงมาให้ได้หลังจากผ่านมา1 ปีเธอเห็นรุ่นน้องจำนวนมากพยายามกันถึงที่สุดเธอมีความสุขและก็ได้รู้ว่า48 Group สามารถเดินหน้าต่อไปได้โดยพลังของเด็กๆทั้งหลายความรู้สึกอุ่นใจในตัวรุ่นน้อง AKB48 ทำให้มาริโกะไม่ลังเลที่จะกล่าวคำว่า私は一つの決断をしようと思いました私篠田麻里子は AKB48 を卒業しますถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้โดนลากลงมาอย่างที่เธอกล่าวไว้ในสปีดปีที่แล้วแต่เธอก็รู้สึกถึงความกระตือรือร้นของรุ่นน้องทำให้เธอมีรอยยิ้มขึ้นมาได้มาริโกะกล่าวต่ออีกว่าเธอเห็นรุ่นน้องก้าวไปก้าวหนึ่งเธอก็ขอก้าวไปอีกก้าวหนึ่งเช่นกันเธอคิดว่าเธอต้องการจะจบการศึกษาที่บ้านเกิดของเธอในคอนเสิร์ตที่ฟุกุโอกะโดมตลอดเกือบ8 ปีที่ผ่านมาเป็นเพราะแฟนๆเธอถึงได้มาถึงจุดนี้สำหรับแฟนๆนั้นก็เหมือนคนที่เธอรักขอบคุณที่สนับสนุนเธอตลอดมาซึ่งในวันที่ 21 กรกฎาคมคอนเสิร์ตจบการศึกษาของมาริโกะก็ได้จัดขึ้นที่ฟุกุโอกะโดมบ้านเกิดของเธอมาริโกะได้กล่าวว่าเธอยังมีช่วงเวลาดีๆกับทุกคนมันทำให้เธออยากอยู่ที่นี่แต่เธอก็ต้องจบการศึกษาเธอคิดว่า AKB จะเป็นไอดอลที่ดีที่สุด
และเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของเธอจึงมอบตำแหน่งกัปตันทีมคนใหม่ให้กับโยโกยาม่ายุยเธอคิดว่าเธอมีความสุขจริงๆแม้ว่าเธอจะตายแล้วเกิดใหม่เธอก็ยังคงจะเลือกเข้า AKB48 แน่นอนซึ่งในวันต่อมานั้นก็เป็นส่วนของการจบการศึกษาที่เทเตอร์ของ AKB48 สเตจจบการศึกษาของมาริโกะนั้นมีทั้งเพื่อนรุ่นหนึ่งอย่างทาคาชิมินามิโคจิมะฮารุนะอิตาโนะโทโมมิและมิเนกิชิมินามิรวมถึงโอชิมะยูโกะร่วมอำลาเธอด้วยเมื่อรูปหน้าเทเตอร์ถูกปลดออกก็ถึงเวลาจบตำนานรุ่น 1.5 ในฐานะ AKB48 ของชิโนดะมาริโกะซึ่งมาริโกะก็ได้พูดถึงชีวิตหลังจากนี้ว่าหลังจากจบการศึกษาเธออยากไปสายแฟชั่นผลิตนางแบบและเสื้อผ้าเธอคิดว่าตัวเองจะไม่ไปเป็นศิลปินนักร้องแน่นอนต่อมาในปี 2014 ในเดือนกรกฎาคมมาริโกะได้ปรากฏตัวบนทีวีซีรีส์เป็นครั้งแรกหลังที่เธอจบการศึกษาในเรื่องคาโซคุการิโดยรับบทเป็นอิชิคุมะมายุมิคุณแม่ลูกหนึ่งที่เปิดร้านขายดอกไม้ซึ่งในตอนกลางเดือนกรกฎาคมนั่นเองบริษัทริโกเระบริษัทที่จัดการเรื่องแบร์ริโคลิของมาริโกะได้ปิดตัวลงทำให้ธุรกิจลาริโคลิของมาริโกะทุกสาขาต้องปิดตัวลงด้วยเช่นกันอาชีพที่เธอหวังจะเป็นหลังจบการศึกษาต้องจบลงด้วยเพียงเท่านี้โดยในปี 2015 นั้นมาริโกะก็ได้รับบทเป็นตัวเอกในเรื่องริเอกุโอนิโกโกะหรือแท็กภาพยนตร์สยองขวัญว่าโดยเรื่องราวที่โลกเต็มไปด้วยประชากรผู้หญิงจึงต้องมีการกำจัดประชากรส่วนเกินโดยมาริโกะรับบทเป็นเคโกะสาววัย 25 ปีที่กำลังจะสละโสดแต่งงานแต่เธอกลับต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่อมาในปี 2016 นั้นมาริโกะได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มแรกหลังจากที่เธอจบการศึกษามาในชื่อ Memory ซึ่งต่อมาในเดือนเมษายนมาริโกะก็ได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Terraformer ภาพยนตร์ไซฟิคชั่นที่ทำมาจากมังงะชื่อเดียวกันโดยมาริโกะก็ได้รับบทเป็นโอซาโกะโซราเอะซึ่งหลังจากมาริโกะจบการศึกษามานั้นเธอยังไม่มีข่าวว่าเธอได้คบใครจนมาถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2019 ก็ได้มีประกาศสุดช็อกจากเธอว่าเธอได้แต่งงานกับหนุ่มนอกวงการที่อายุน้อยกว่าเธอ 3 ปีเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ซึ่งมาริโกะก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวว่าเธอพบฝ่ายชายในเดือนตุลาคมปี 2018 โดยที่เพิ่งได้กินข้าวครั้งแรกด้วยกัน 2-2 แต่เธอดันถูกขอแต่งงานแม้เธอจะตกใจจากการถูกขอแต่งงานแต่เธอก็ตอบตกลงแม้ว่าจะรู้จักกันแค่ 5 เดือนเท่านั้นเพราะมาริโกะรู้สึกว่าเธอทั้งคู่มีอะไรเหมือนกันทั้งเรื่องอาหารทัศนคติการสร้างครอบครัวเธอจึงตอบตกลงทันทีซึ่งในปัจจุบันนั้นมาริโกะก็ยังทำหน้าที่ต่างๆในวงการบันเทิงมากมายใครจะเชื่อว่าเด็กสาวจากฟุกุโอกะธรรมดาคนหนึ่งผู้ที่ไม่ผ่านการออดิชั่นความผิดหวังในการตกรอบกลายมาเป็นแรงขับเคลื่อนจากการเป็นพนักงานในร้านคาเฟ่ AKB สู่เมมเบอร์รุ่น 1.5 ที่มีเพียงเธอแค่คนเดียวกลายเป็นรุ่นพี่ที่รุ่นน้องให้ความเคารพเป็นอย่างสูงแม้ว่าเธอจะไม่มีโอกาสได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลปกติแต่เทพเจ้าแห่งการจังเก้นก็ยิ้มให้เธอนำมาซึ่งเพลงแรกของ AKB48 ที่มีชื่อเมมเบอร์อยู่ในเพลงบางทีเรื่องของมาริโกะก็สอนให้รู้ว่าอย่ายอมแพ้ถ้าลองก้าวต่อไปอีกสักนิดจะเกิดผลดีอย่างแน่นอนเหมือนกับสิ่งที่เธอชอบพูดกับรุ่นน้องและนี่คือไอดอลผู้มีออร่าที่ยิ่งใหญ่ชิโนดะมาริโกะ